ลมเย็นมากเดี๋ยวตามไปดูนะคะสวยมากเลยน้องเบล Jacksonville Beach นะคะเป็นไงบ้างเบลดูนกข้างบนแบบบนหัวเลยนะบินมาแบบดูบินใกล้หัวมากเบลหันหน้าทางนี้เร็วดูในกล้องแบบนกบินบนหัวใกล้มากแบบใกล้หัวมากเลยเป็นไงบ้างคะสวยไหมดูนกบนหัวนะคะใกล้หัวมากเลยเป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะตัวนี้อยู่บนพื้นเลยนั่นมันไหมโอ้สวยมากเลยดูสิสวยเป็นไงมีความสุขไหมคะสุดยอดค่ะมีความสุขมากเลยถามความประทับใจหน่อยค่ะเป็นบรรยากาศที่เจอเลยค่ะแบบลมเย็นสบายมากเลยค่ะทำไมต้องการซีดๆคะหนาวนี่คือแจ็คสันวิวนะคะทะเลโอ้ยหนุ่มกับสาวแต่งไปถ่ายรูปกันไปค่ะตามไปดูค่ะ ช้อปปิ้งมาแล้วก็มาทะเลค่ะวันนี้ สวยมากค่ะ ไปค่ะเดินไปใกล้ๆแม่น้ำเดินลงไปเลย ไปไปค่ะ ไปเลยค่ะ เดินลงไปข้างล่างเลยค่ะ ไปตรงน้ำไปแตะดูหน่อยว่ามันเย็นไหมดูคุณนั่นนี่ดูคุณนั่นไปกินข้าวมาอิ่มๆวันนี้ก็อยากจะเอ็กซ์ไซส์หอยแบบที่เราอันนั้นอันนี้เป็นกระปุกเลยยังไม่ได้อย่าไปจับมันนะตัวใหญ่มากไปแล้วค่ะคุณจะลงทะเลแล้วค่ะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ น้ำเย็นมากนะคะ แบบในตู้เย็นเลย ดูเด็กๆนี่มันลงไปเล่นได้ยังไง สวยมากเลย
อยากกินข้าวตอนแรก เพราะมันก็กินกับเปียกเป็นไงบ้างเบล น้ำเป็นไงบ้าง เย็นเหมือนแช่น้ำแข็งเลย รวมเล่นได้ยังไงทั้งวัน ทั้งลมทั้งหนาว นั่นนิดเต้นให้ดูหน่อย น้ำมากมันก็ดำ ออกกำลังกายหน่อยบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ริมทะเลสวยสุดๆไปเลยลูกแม่ก็พูดแบบเยอะมากเลยนะการเซตตอนนี้สวยสุดๆเลยค่ะสวยไหม ดูแม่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  แม่กำลังเสียบสุกอยู่ แกกำลังเสียบความสุขอยู่